เฮ้ยชื่อโทบี้อยากอ่านหนังสือมากขึ้นรู้ว่ามันมีค่ารับความรู้แล้วฝึกสมาธิไปด้วยแต่วันไหนให้เลือกระหว่างเล่นมือถือหรืออ่านหนังสือโทบี้ไม่ต้องคิดนานเลือกง่ายเลยแล้วยิ่งเล่นมือถือยิ่งไม่มีอารมณ์ที่จะไปอ่านหนังสือบางวันก็บอกตัวเองว่ายุ่งวันนี้ไม่มีเวลาแต่สุดท้ายแล้วก็กลับไปเล่นมือถืออยู่ดีน่าจะรู้แล้วว่าโทบี้เชียร์เล่ม Atomic Habits เล่มนี้ดีมากเพื่อสร้างนิสัยที่มีประโยชน์โทบี้กลับมาอ่านอีกรอบเรียนรู้ว่าต้องอ่านหนังสือไงให้ติดเป็นนิสัยโทบี้จะพูดถึง5ข้อนี้ความเป็นตัวตนวิธีคิดเวลาและสถานที่เป้าหมายและความก้าวหน้าขออธิบายเพิ่มสิ่งแรกถ้าเราอยากสร้างนิสัยให้รักการอ่านหนังสือเราต้องเปลี่ยนความเป็นตัวตนเดิมๆของเราความเป็นตัวตนนี่หมายถึงว่าเรามองตัวเองเป็นคนแบบไหนแล้วคนอื่นมองเราเป็นคนแบบไหนถ้าเราไม่เชื่อว่าเราเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเล่มนั้นที่ซื้อมาตั้งนานคงไม่ได้มีวันอ่านคนที่รักการอ่านหนังสือเขาจะมองตัวเองว่าเป็นคนที่ชอบเรียนรู้หรือชอบปรับปรุงชีวิตเราต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเราเป็นคนแบบนั้นด้วยการกระทำของเราถ้าเราไปซื้อหนังสือที่ร้านเราพิสูจน์ตัวเองว่าเราชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆถ้าเราพกหนังสือติดตัวทุกครั้งที่เราออกไปข้างนอกเราพิสูจน์ตัวเองว่าเราพร้อมที่จะแสดงตัวเป็นนักอ่านแล้วถ้าเราเริ่มอ่านหนังสือทุกวันไม่ว่าจะ1หรือ10หน้าเราพิสูจน์ตัวเองว่าเราใส่ความสำคัญกับการอ่านหนังสือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราจะมองตัวเองเป็นนักอ่านมากขึ้นการกระทำที่เราปฏิบัติทุกวันเรียกว่าเป็นนิสัยส่งผลต่อความเป็นตัวตนแล้วความเป็นตัวตนส่งผลต่อนิสัยขั้นตอนต่อไปเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดกับการอ่านหนังสือคนส่วนใหญ่เขาจะมองการอ่านหนังสือเป็นสิ่งที่น่าเบื่อทีนี้เราต้องหาทางให้มองมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจวิธีแรกในการแก้ปัญหานี้คือให้รวมกิจกรรมที่เราไม่ชอบทำกับกิจกรรมที่เราชอบทำอย่างเช่นโทบี้ไม่ชอบอ่านหนังสือแต่ว่าโทบี้ชอบไปนั่งที่ร้านกาแฟเพราะว่าชอบดื่มนมมัทฉะชอบอยู่ในบรรยากาศชิลๆแล้วด้วยการที่มีคนรอบตัวมูดมันเหมาะมากกับการอ่านหนังสือแต่วิธีดีกว่านี้คือให้เปลี่ยน mindset เราต้อง enjoy กับการอ่านหนังสือเราต้อง enjoy กับการเรียนรู้ชีวิตแล้วเราต้อง enjoy กับการพัฒนาตัวเองแทนที่จะพูดว่าวันนี้โทบี้จะอ่านหนังสือโทบี้จะพูดว่าวันนี้โทบี้จะเก่งขึ้นหรือวันนี้โทบี้จะฉลาดขึ้นยิ่งเรามีความรู้ยิ่งเราพร้อมที่จะสู้ชีวิตหรือพร้อมที่จะสร้างชีวิตดีกว่านี้วิธีนี้อาจจะยากกว่านิดนึงแต่ว่าถ้าเราเชื่อว่ามันจริงเราไม่ต้องหลอกตัวเองให้ไปร้านกาแฟแล้วขั้นตอนต่อไปเราต้องเจาะจงว่าเราจะอ่านหนังสือตอนไหนแล้วที่ไหนถ้าโทบี้สัญญาตัวเองว่าโทบี้จะอ่านหนังสือทุกวันตอน9 โมงเช้าที่ห้องรับแขกถือว่าโอเคแต่มีวิธีดีกว่านี้นอกจากกำหนดสถานที่เราต้องออกแบบสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับการอ่านหนังสือนึกภาพออกไหมถ้าหนังสือมันอยู่ในตู้เก็บตลอดเราจะลืมแล้วคงไม่ได้อ่านเร็วๆนี้แต่เมื่อเราวางมันในพื้นที่ที่เราเห็นบ่อยๆมันจะเตือนเราให้อ่านหนังสือมากขึ้นหรือถ้าเราตั้งใจวางมือถือในห้องอื่นเราจะมีสมาธิมากขึ้นเพื่อการอ่านหนังสือแทนที่จะตั้งเวลาให้เพิ่มนิสัยการอ่านหนังสือในรูทีนประจำวันเพราะว่ายังไงคนเราก็มีรูทีนประจำวันอยู่แล้วเดี๋ยวยกตัวอย่างละเอียดกว่านี้ให้โทบี้จะตื่นตอนเช้าแล้ววางหนังสือบนโต๊ะจะได้เตือนตัวเองให้อ่านหนังสือหลังจากกินข้าวเสร็จหรือวันไหนที่โทบี้ไปที่ทำงานโทบี้จะเตรียมหนังสือไว้ในกระเป๋าจะได้เตือนตัวเองว่าให้อ่านตอนนั่งรถไฟฟ้ากลับมาแล้วโทบี้จะวางหนังสือบนหมอนจะได้เตือนตัวเองว่าให้อ่านก่อนนอนคือไม่ต้องทำตามโทบี้ก็ได้คนเราไม่เหมือนกันให้ทดลองแล้วหาวิธีที่เหมาะกับคุณขั้นตอนต่อไปเราต้องตั้งเป้าหมายแต่ห้ามตั้งเป้าหมายที่สูงเกินไปสมมุติว่าโทบี้จะอ่าน50 หน้าต่อวันแค่คิดก็เหนื่อยแล้ว
โทบี้ควรจะเริ่มจากจำนวนน้อยๆทำไปเรื่อยๆจนชินจนเป็นนิสัยแล้วค่อยๆเพิ่มอาทิตย์แรกอ่าน1 หน้าต่อวันเท่ากับ7 หน้าต่ออาทิตย์อาทิตย์ที่2อ่าน2 หน้าต่อวันเท่ากับ14 หน้าต่ออาทิตย์อาทิตย์ที่3อ่าน3 หน้าต่อวันเท่ากับ21 หน้าต่ออาทิตย์ไอเดียคือถ้าการอ่านหนังสือใช้ความพยายามมากเกินไปเราจะไม่อ่านถึงว่าจะอ่านแค่หน้าเดียวก็ยังดีกว่าไม่อ่านเลยแล้วที่น่าสนใจคือส่วนใหญ่เราอยากจะอ่านต่อเพราะว่ายังไงเราก็เริ่มไปแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือใครๆก็รู้ว่าการอ่านหนังสือมีผลประโยชน์เราจะฉลาดขึ้นเก่งภาษาขึ้นจะมีสมาธิขึ้นแต่เราจะไม่เห็นผลประโยชน์ของการอ่านหนังสือได้ทันทีมันค่อยๆมาเมื่อเวลาผ่านไปคล้ายๆเหมือนที่เราไปเล่นเวทมันใช้เวลาสักพักจนกว่าเราจะเห็นผลด้วยการที่เราไม่เห็นความก้าวหน้าทันทีเราจะขาดความอดทนแล้วขาดความพอใจมันแก้ได้ด้วยการใช้ habit tracker มันคือระบบติดตามนิสัยจะมาเป็น2แบบถ้าชอบสไตล์รุ่นเก่าให้ใช้ปฏิทินแล้วทุกวันที่เราอ่านหนังสือเสร็จแล้วให้ขีดวันนั้นออกไปในปฏิทินหรือถ้าชอบสไตล์รุ่นใหม่ให้ใช้แอปแทนใช้เหมือนกันเลยแค่มันจะเป็นปฏิทินในมือถือแทนการที่เรามาร์กมันทุกวันเราจะเห็นความก้าวหน้าอย่างชัดเจนมันสร้างความพอใจมันสร้างความภูมิใจแล้วมันเป็นกำลังใจให้เราทำต่อเนื่องโดยเฉพาะในวันที่เรารู้สึกแย่หรือไม่อยากอ่านจริงๆอีกวิธีหนึ่งคือให้หาเพื่อนที่มีเป้าหมายเดียวกันจะได้ช่วยกันกดดันเพราะว่าถ้าเพื่อนคุณอ่าน1 หน้าไปแล้วคุณน่าจะมีความรู้สึกว่าคุณต้องอ่าน1 หน้าเหมือนกันถ้าคุณไม่มีเพื่อนร่วมเป้าหมายส่งข้อความเข้ามาใน IG ทบี้ได้เลยประเด็นคือการอ่านหนังสือมันดีต่อชีวิตเหมือนกับที่เล่มนี้ดีต่อชีวิตทบี้เช่นกันสรุปคุณจะเริ่มอ่านหนังสือเมื่อไหร่ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่แสดงว่าคุณมีเวลาเจอกันอะไรพูดมาเลยอะไรอยู่อ่ะถามทำไมอ่ะเปล่าถามไปงั้นแหละมันเกี่ยวข้องกับอะไรอ่ะสร้างนิสัยที่มีประโยชน์คุณอยากได้เล่มนี้เหมือนกันไหมให้แชร์คลิปนี้แล้วส่งข้อความเข้ามาใน IG ทบี้ถ้าคุณไม่สนใจเล่มนี้จริงๆลองกดเข้าไปดูในคลิปต่อไป